สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภจิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้ชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้จะดูดวงเรื่องความรักค่ะชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดระหว่างวันที่14พฤษภาคมค่ะจนถึงวันที่13มิถุนายนเรื่องความรักนะคะต้นปีเลยค่ะก็คือวันที่1ถึงวันที่15มกราคม2563นะคะมาดูดวงกันว่าความรักเป็นอย่างไรความรักของคุณถ้าหากมีปัญหาก็จะมีปัญหาในเรื่องที่พูดถึงนี้นะคะแต่ถ้าหากไม่มีปัญหาก็แปลว่าคุณก็ยังรักกันดีอยู่นะคะอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรเพราะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมค่ะมาดูดวงกันเลยค่ะว่าความรักของชาวราศีพฤษภระหว่างวันที่1ถึงวันที่15มกราคม2563เป็นอย่างไรดวงความรักของคุณนะคะดูเหมือนว่ามีใครบางคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเลยก็คือว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำหน้าที่ดูแลครอบครัวคุณทำหน้าที่ได้ดีมากหรือคู่ของคุณอาจจะทำหน้าที่ได้ดีมากคือทุกอย่างเลยเหมาะสมที่จะเป็นคู่ของกันและกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวตนของพวกคุณแต่ว่าสิ่งที่มันมีปัญหานะคะคุณจะพบเจอกับบางอย่างค่ะอาจจะเป็นเรื่องของการปกปิดเป็นไปได้ทั้งการไม่ยอมพูดความจริงนะคะปกปิดในความรู้สึกหรืออาจจะปกปิดกับการคบหาใครบางคนซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ไพ่ยังไม่ได้บ่งบอกนะคะว่าเป็นเรื่องนอกใจแต่ว่าจะมีการปกปิดอาจจะเป็นเรื่องของการพูดไม่หมดก็อาจจะเป็นได้นะคะแต่ว่าการแสดงออกของทุกคนนะคะหรือว่าในบริบทในสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือทั้งคู่ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของตัวเองค่ะแล้วก็ยังทำงานช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ยังพัฒนาความรักไปได้เรื่อยๆกำลังทำความเข้าใจกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าในใจลึกๆอาจจะรู้สึกว่าปัญหานี้มันจะต้องแก้หรือเปล่าควรจะแก้ให้เด็ดขาดดีหรือเปล่านะคะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องของการปิดบังนี่แหละค่ะแต่ว่าคุณสองคนก็กำลังพยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้นงั้นมาดูกันค่ะว่าคู่ของคุณราศีพฤษภเป็นอย่างไรนะคะคู่ของชาวราศีพฤษภตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่สนใจอะไรจะสนใจแต่การทำงานนะคะอยากจะทำงานแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวสร้างเรื่องความรักให้มั่นคงเน้นไปที่การงานนะคะนี่คือสิ่งที่เขาแสดงออกมาแต่เนี่ยค่ะพร้อมกับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าสนใจเรื่องการสร้างครอบครัวสร้างชีวิตให้ดีขึ้นนะคะเขาหรือเธอคนนั้นของชาวราศีพฤษภแต่ว่าในใจลึกๆค่ะในใจลึกๆมีเรื่องบางเรื่องค่ะที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจจากการกระทำของคนรักช้ำใจหรือคิดถึงคนรักแทบใจจะขาดหรืออาจจะเป็นเพราะว่าสูญเสียคนรักไปไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่นี่คือลึกๆในใจเขาค่ะเขากำลังรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่การกระทำของคนรักนะคะอาจจะรู้สึกคิดถึงจนแทบขาดใจหรือไม่ก็รู้สึกว่าสูญเสียคนรักไปนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาคนนั้นของคุณแสดงออกด้วยการทำงานและพยายามที่จะทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนเรายังปรึกษาปัญหากันได้หรือทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปแต่ในใจลึกๆของคนของชาวราศีพฤษภคือเสียใจมากนะคะอันนี้บอกให้รู้ไว้เผื่อมีอะไรจะได้แก้ได้ทันนะคะแล้วมาดูกันว่าแล้วชาวราศีพฤษภล่ะเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีพฤษภเองเหมือนกันเลยนะคะได้ไพ่ใบนี้เหมือนกันก็คือคุณเองก็รู้สึกเสียใจจากการกระทำของคนรักเหมือนกันคิดถึงคนรักแทบขาดใจเหมือนกันรู้สึกสูญเสียคนรักแทบขาดใจเหมือนกันแต่สิ่งที่คุณแสดงออกมาค่ะคือการจะแก้ปัญหาการพูดจาด้วยคำรุนแรงเพื่อให้มันจบปัญหาหรือการใช้ทิฐิคำพูดที่รุนแรงค่ะเช่นแก้ปัญหาไปเลยจะทำยังไงอะไรยังไงคุณพูดไปเลยอย่างนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่คุณแสดงออกมานะชาวราศีพฤษภและมันทำให้สถานการณ์เป็นไปได้ทั้งไปต่อหรือจบลงอย่างเรียบง่ายมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะในช่วงนี้แต่คุณเองยังรู้สึกว่าอยากจะทำความเข้าใจกันต่อไปอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอยู่นะคะแต่ตัวคุณเองก็ยังมีปัญหาในตัวเองค่ะคือเป็นคนลังเลยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีจะเลือกอะไรดีแล้วจะเดินต่อไปอย่างไรดีนะคะจะเลือกทางไหนดีแม้แต่ตัวคุณเองคุณก็ยังไม่รู้แต่ที่แน่ๆคุณรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่คนรักกระทำแล้วก็คิดถึงคนรักมากสรุปก็คือไพ่บอกเลยค่ะว่าคุณสองคนคิดถึงกันมากเสียใจมากอยู่กับคุณทั้งสองคนเลยและไพ่ใบนี้ค่ะ
มันอาจจะบ่งบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่คือคุณไม่พูดความจริงต่อกันทั้งคู่แสดงด้วยความแข็งกร้าวไม่ยอมบอกค่ะว่าจริงๆแล้วเสียใจและคิดถึงขนาดไหนเนี่ยแหละค่ะปัญหาเพราะฉะนั้นลดทิฐิลงมานะคะและทุกอย่างจะดีขึ้นดูเหมือนคุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่เพียงแต่ว่าประสบปัญหาแล้วถ้ามันผ่านไปได้ความสัมพันธ์ของคุณจะมั่นคงแข็งแรงขึ้นค่ะจากไพ่ใบนี้บ่งบอกแบบนั้นนะคะขอให้ผ่านจุดนี้ไปได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้จิ๊บด้วยนะคะขอบคุณค่ะ